ก็สวัสดีฮะอยู่กับผมชิมอนนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้อยู่กับผมในชิมอนรีวิวนะฮะวันนี้จะมารีวิวอะไรนะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวคีย์แคปของฮัสเน่มิคุนั่นเองหรือว่าแป้นพิมพ์นะฮะเป็นของตัวของปุ่มพวกนี้นะฮะที่เอาไว้บนคีย์บอร์ดนะฮะซึ่งเรียกว่าแต่งปุ่มดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนะแล้วคีย์บอร์ดผมเนี่ยมันก็ดูโล่งๆของขาวแล้วนะผมก็เลยซื้อเจ้าสิ่งนี้มานะฮะเป็นเอาไว้แต่งปุ่มเพิ่มนะฮะเป็นคีย์แคปน้องมิคุนั่นเองนะซึ่งอันนี้ได้มานานแล้วแต่ยังไม่เคยแกะสักทีนะฮะซึ่งมันก็คือตอนแรกเนี่ยผมจะซื้อคีย์บอร์ดสีดำเลยแต่ว่ามันคงไม่เข้ากับคีย์แคปสีขาวนะฮะเราก็เลยสั่งคีย์บอร์ดสีขาวมาซึ่งรุ่นนี้มันมี2รุ่นนะคีย์บอร์ดผมเป็นNumvo ปะX30 นะฮะซึ่งไปไม่รู้สิมันผมชอบยี่ห้อเนี้ยนะก็เป็นบูสวิตนะฮะเดี๋ยวแกะให้ดูเนาะนี่นะก็ข้างหลังก็จะเป็นปุ่มบวกนี้ซึ่งทุกคนเห็นนี่ไหมฮะคือคีย์บอร์ดผมมันค่อนข้างจะสกปรกแล้วก็มีหน้ายิ้มที่เป็นเศษผมอยู่ตรงนี้นะฮะโอเค เจ็บคอขอโทษดีนะก็มันก็มีเศษนู่นนี่นั่นเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเราไปเปลี่ยนของตัวคีย์แคปหรือว่าปุ่มเนี่ยเราขอแงะมาทำความสะอาดก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าแบบว่าตั้งแต่ได้มาเนี่ยผมไม่ได้ทำความสะอาดมันมาแบบหลายเดือนแล้วโอเคก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะฮะก็เดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาอัดคลิปรัวๆแล้วนะครับหลังจากที่หายไปเดือนหนึ่งเต็มๆโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยก็บอกเลยว่าอืมสกปรกใช้ได้แต่เดี๋ยวปุ่มไหนวะปุ่มนี้ปะขอปิดไฟกันสกปรกมากเลยนะฮะเนี่ยดูดิเห็นปะอืมJesusก็บูสวิตเป็นของโอเทมุนะฮะซึ่งอันนี้คือเป็นบูสวิตแล้วก็เป็นคีย์บอร์ดที่ผมซื้อมาประมาณหลายเดือนแล้วแหละแล้วไม่เคยถอดปุ่มมาเช็ดเลยสักรอบหนึ่งสภาพมันก็จะแบบว่าประมาณนี้แหละฮะซึ่งเดี๋ยวผมเอาปุ่มไปล้างนะเพราะว่าปุ่มมันก็ไม่ได้สะอาดนะทุกคนเห็นไหมนี่ปุ่มอะไรนะอ๋อเดี๋ยวผมก็เอาปุ่มเนี่ยไปล้างน้ำเอานะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นพลาสติกเนาะซึ่งอันนี้ก็คงต้องเป่าๆถูๆเอาแล้วกันนะเพราะว่าคีย์บอร์ดนี้มันไม่ได้กันน้ำนะโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาเอานี่ไปล้างสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาใหม่นะทุกคนตอนนี้ผมทำความสะอาดมันจนผมค่อนข้างพอใจแล้วว่ามันค่อนข้างสะอาดแล้วนะฮะทุกคนเห็นใช่ไหมโอเคซึ่งพวกเนี้ยค่อนข้างใช้ได้แล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็ปุ่มก็ไอ้นี่แล้วนะฮะดูแบบใส่แจ๋วเลยทุกคนเห็นใช่ไหมปุ่มก็คือแบบใช้ได้ละโอเคก่อนใส่เนี่ยเราคงต้องอ่าไปเรียงคีย์บอร์ดใหม่นะฮะได้รูปแหละโอเคเราก็มานั่งเรียงปุ่มกันแต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวขอรีวิวไอ้เจ้านี่กันคีย์บอร์ดของคีย์แคปของมิคุเนี่ยมาดูกันว่าเราจะเอาปุ่มไหนใส่ลงไปบ้างโอเคไอ้ปุ่มตัวอักษรพวกนี้ผมจะไม่เอาใส่ลงไปนะเพราะว่ามัน
มีแค่ภาษาเดียวคือภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นซึ่งกว่าญี่ปุ่นไม่ออกและอย่างหนึ่งพวกตัวหนังสือพวกเนี้ยคือข้างหลังเนี่ยคือมันไม่สามารถทะลุได้นะฮะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูสักครู่นะฮะเอาตัวนี้มานะฮะซึ่งปุ่มข้างหลังเนี่ยจะเป็นปุ่มใสเห็นไหมปุ่มมันจะเรืองแสงด้วยซึ่งเวลาเล่นเกมในตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเห็นชัดกว่าปุ่มที่มันแบบใสๆเห็นไหมมันจะมีแสงออกมาด้วยไม่เหมือนไอ้นี่ที่เรืองแสงแค่ข้างล่างเนาะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแป๊บหนึงดึงไม่ออก โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาปุ่มที่มันโอ้ยฝุ่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาปุ่มที่มันเป็นพวกปุ่มกดพวกเนี้ยไม่น่าได้ใส่หรอกค่ะจะใส่เป็นปุ่มแบบปุ่มที่มันสำคัญที่มันสวยๆฮะเช่นแบบเนี่ยมิคุเนี่ยเห็นปะอารมณ์วันนี้ซึ่งเขาให้มา3ชั้นนะฮะสำหรับคีย์บอร์ดทุกประเภทเลยนะฮะเห็นไหมโอเคไหนดูหน่อยสิมีพวกนี้สเปซบาร์สวยมากเลยสเปซบาร์น่าจะใส่แหละปุ่มอะไรวะโอเครวมๆแล้วก็อันนี้ไม่น่าใช้นะฮะมันเป็นคีย์บอร์ดแบบมันเป็นสเปซบาร์ยาวรวมๆแล้วปุ่มค่อนข้างสวยนะฮะโอเคสเปซบาร์เนี่ยเราสเปซบาร์แน่ๆเราใส่ไปก่อนเลยแล้วกันโอเคสเปซบาร์ค่อนข้างสวยนะฮะเห็นไหมเป็นรุ่นของโปรเจกต์ดีไวแล้วนะฮะมิคุโอเคใส่สเปซบาร์ไปก่อนโอเคแล้วสเปซบาร์แล้วทุกคนสเปซบาร์ไม่ต้องแคร์นะสเปซบาร์มันเรืองแสงแค่ตรงกลางทุกคนเห็นปะมันจะใส่แค่ตรงกลางเพราะฉะนั้นสเปซบาร์เนี่ยเราเอาความน่ารักล้วนๆเลยสเปซบาร์โอเคมีปุ่มไหนอีกปุ่ม enter ใช่ปุ่ม enter ก็สวยๆเห็นไหมคือแบบหน้าคมมากเห็นไหมคมโอ้โหยังสวยปุ่ม enter อยู่ตรงไหนวะปุ่ม enter อยู่ข้างล่างตัวปุ่ม enter อยู่ข้างล่างตัวชิปเพราะฉะนั้นปุ่ม enter น่าจะเป็นปุ่มนี้ยัดไม่เข้าเดี๋ยวขอดูข้างล่างก่อน3 รูสวยโอเคมีปุ่มไหนอีกโอเคปุ่มdelete เอาเป็นมิคุอย่างนี้กดเข้าไปโอเคปุ่มไหนอีกป่ะเอาปุ่มนี้มันอย่าลืมว่านี่01เป็นตรงแขนมิคุน้อง01ตรงนี้เป็นตัว enter แทนโอเคโดยรวมเราก็จะมีประมาณนี้มันโอเคเราว่าเราเอาพวกนี้มาด้วยดีกว่าให้มันสวยๆโอเคแคปล็อกกับแท็บชิปแคปล็อกแท็บโอ้ยดึงไม่ขึ้นขึ้นมาโอเคแล้วก็นี่จึบวินโดว์เป็นเน็กไทนะฮะจึบโอเคอันนี้ปุ่มแล้วก็ตรงนี้รู้สึกตรงนี้จะเป็นปุ่มฟังก์ชันปะใช่ตรงนี้ปุ่มฟังก์ชันโอเคฉันก็ใส่ตรงนี้ก็อันนี้ปุ่มอะไรฮะก็ปุ่มชิป
โอเคโดยรวมก็จะเป็นเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกดีวะคิดแป๊บอันนี้ดีกว่าขึ้นลงโอเคนี่นี่อันนี้ก็เป็นไม่ขู่เป็นแบบเป็นน้องไม่ขู่อันนี้ก็ค่อนข้างชัดนั่นเนี่ยคือเขาพิมพ์ชัดมากเลยเห็นปะอันนี้เป็นปุ่ม enter นะโอเคอันนี้ก็ลบอันนี้ลบป่าวะอันนี้มันคือปุ่มอะไรอ่ะขอเช็คจอแป๊บอ๋อนี่คือบวกนะฮะโอเคบวกที่เหลือก็จะเป็นโอเคเอาดีไหมเอาพวกนี้ดีไหมอ่ะไม่เราเอาแค่ข้างบนนี่แหละที่มันจำเป็นต้องใช้นะฮะลบนำล็อกโอ้ยใจเย็นนำล็อกดอกจันแล้วก็ลบโอเคสวยใช้ได้เลยนะเนี่ยเอาปุ่มอะไรอีกวะคิดมันเหลือปุ่มอะไรอีกอะที่คือปุ่มพวกเนี้ยเราจะไม่ไปยุ่งแล้วนะเพราะว่าคือมันสวยก็จริงแหละแต่ผมอยากให้มันแบบว่าเวลาพิมพ์อะเราเน้นใช้งานด้วยนะฮะไม่งั้นผมจะต้องนั่งมองขึ้นไปว่าไอ้คีย์บอร์ดตรงเนี้ยภาษาไทยมันภาษาอะไรเพราะผมจำปุ่มไม่ค่อยได้นะฮะถ้าเป็นตัวอย่างนี้มานี่กูงงตายแน่ๆซึ่งพวก F พวกเนี้ยใช้ได้อยู่พวก F11 F2 F4 เนี่ยคิดดูว่าจะแปะดีไหมแปะดีแปะแปะดีกว่าพวก F เนี่ย F1 โอ้ย F1 ใส่F1 F2 F3 F4 แล้วก็เปลี่ยนสี F5 F6 เฮ้ยคูมะอย่าทำตกนะ F7 คูมะบังเฮ้ยคูมะบังอย่าเพิ่งยุ่งโอเค F8 F9 ยัดไม่ลงF10 F11 ก็ F12 โอเคที่เหลือเราจะไม่ยุ่งแล้วไอ้ปุ่มพวกนี้เราไม่ยุ่งแล้วเพราะว่ามันเป็นปุ่มที่เกี่ยวกับการเขียนนะฮะโอเคแล้วรวมมีปุ่มประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นปุ่มแบบว่าปุ่มสีขาวแล้วจะได้มีไฟเพราะฉะนั้นผมขอเวลายัดปุ่มสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดูได้เลยว่ะยัดปุ่ม
ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยเราลองแบบว่าเปลี่ยนไฟดูแล้วกัน อืมอีก็โอเคเลยนะเนี่ยอืใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ความจริงผมอยากให้ปุ่มแบบ ผมอยากใส่ปุ่มนี้มากเลยนะเนี่ยเชื่อปะสักที่หนึ่งอะตรงไหนดี แล้วปุ่มที่เหลือก็เดี๋ยวเอาใส่กล่องที่ตรงนั้นนะฮะที่มันเหลือนะฮะเพราะว่าเราไอ้ปุ่มพวกนี้มันเปลี่ยนได้นะฮะแล้วก็มีซื้อด้วยนะฮะแล้วอยากใส่ปุ่มนี้เว้ยมันเป็นปุ่มตัวโน้นนะฮะอยากใส่มากเลย ใส่ตรงบวกก็แบบบวกลบคูณหารเครื่องคิดเลขบวกเอาเครื่องคิดเลขแล้วกัน อันนี้บวก อันนี้ลดอันนี้เพิ่มเสียงลบเสียงปิดเสียง อันนี้เครื่องคิดเลขไว้ตรงนี้แหละ แบบเหมือนจำแนกโหมดอะไรประมาณนี้วะโอเค ประมาณนี้มั้งโอเคก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวปุ่มมันเตี้ยไปแล้วเหรอโอเคช่างมันเถอะผมไม่ใส่ก็ได้ว่าไอ้ปุ่มตัวโน้นเนี่ยโอเคสรุปก็ประมาณนี้นะฮะคือค่อนข้างใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยโอเคเอารวมๆแล้วเดี๋ยวผมถ่ายแบบสวยๆให้ดูดีกว่านะฮะทุกคนโดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเนี่ยคือเรื่องปุ่มเรื่องอะไรพวกนี้ผมมองว่าสีมันเข้ากับมีคู่อยู่นะสีมันสวยๆนะทุกคนเห็นปะคือแบบมันสวยอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นมันแบบว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอเคก็สำหรับวันนี้ผมมีแค่นี้แหละฮะแล้วก็เผื่อใครอยากถามผมจำทุกปุ่มได้ไงก็ผมมีผู้ช่วยอีกจอหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะซึ่งเขาเขาเก็บภาพถ่ายเอาไว้นะฮะว่าแต่ละปุ่มมีอะไรมั่งนะครับผมก็เลยสามารถรู้ได้ไม่งั้นผมประกอบไม่ได้หรอกแล้วก็อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะฮะซึ่งมันเหลืออันเดียวด้วยแล้วมันหมดไปแล้วนะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะไปซื้อที่ไหนอีกนะฮะถ้าแบบว่านั่นแหละมันแพงอะมันประมาณถ้าจะไม่ผิดผมได้มา700กว่าบาทเลยนะฮะซึ่งแพงเอาเรื่องโอเคก็ที่เหลือผมก็ต้องมานั่งเรียงแล้วพวกนี้กลับเข้าตรงนี้นะฮะซึ่งมันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับว่าทุกคนไม่ต้องดูก็ได้นะเพราะฉะนั้นปิดคลิปเลยดีกว่าก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะฮะแล้วก็ช่องเราเนี่ยก็เพิ่งกลับมาทำคลิปแบบจริงจังนะหลังจากหายไปเดือนหนึ่งเต็มๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ผู้ชมหน้าใหม่และหน้าเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะขอบคุณมากนะฮะก็สำหรับนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีฮะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ